พี่ดาววันนี้เรามีออเดอร์50 ขวดใช่ไหมใช่ค่ะส่งไปที่ไหนอ่ะพี่ดาวรอบนี้ส่งที่เชียงใหม่หนูคิดว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัวที่เล่าเรื่องในป่าแล้วก็เล่าเรื่องคนที่อยู่กับป่าเราสร้างรางให้มันเข้ามาอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีผึ้งอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นตัวที่สามารถบอกเล่าเรื่องเราที่เราอยู่เนี่ยเชื่อมโยงกันดูค่ะจะปาโตสิหมู่บ้านห้วยหินลาดในไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะเราใช้เป็นโซลาร์เซลล์บางวันไฟก็พอบางวันก็ไม่พอค่ะแต่ว่าในการซีลฝาขวดน้ำผึ้งของเราเนี่ยก็คือเราก็จะใช้ไอจากความร้อนของน้ำอะค่ะเสียมาหลายอันเหมือนกันค่ะก็เลยแบบใช้วิธีการฝึกเอาค่ะฝึกแล้วก็ทำเรื่อยๆมันก็ได้อะค่ะตอนนั้นยังไม่มีแพ็กเกจนะคะมีแค่ใส่ในขวดเฉยๆขายอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เราไปเรียนรู้กับการทำแพ็กเกจจิ้งแล้วก็อันนี้ค่ะมีแบรนด์ว่าทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันค่ะปากกยอเดอป้าวคนกับป่าชุมชนปากากยอบ้านห้วยหินลาดในมีประชากร108 คนช่วยกันดูแลป่า 10,000 กว่าไร่เส้นทางที่เรากำลังเดินเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางหลักของหมู่บ้านค่ะข้างๆทางก็จะเป็นบ้านค่ะที่นี่ก็จะมีทั้งหมด22 ครัวเรือนถัดจากหมู่บ้าน1 กิโลเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะเราจะปล่อยให้สัตว์อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ทำร้ายมันแล้วก็ไม่ไล่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากป่าอนุรักษ์เนี่ยก็จะเป็นป่าที่เราสามารถใช้สอยได้หาผักหาเห็ดหาหน่อไม้พวกนี้ได้แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่ไร่หมุนเวียนหรือไร่เหลาที่เราใช้สำหรับทำไร่หมุนเวียนค่ะแล้วถัดไปอีกก็จะเป็นป่าที่ติดต่อกับเขตของหมู่บ้านอื่นค่ะอันนี้เป็นต้นลำพูเนาะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ตอนนี้เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เหลือจากที่นี่โดนสัมปทานเนาะ30 กว่าปีที่แล้วนะคะถ้าไม่โดนตัดตอนนั้นเนาะต้นไม้ใหญ่ๆก็จะมีเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ที่เรายังเห็นตอของมันเนี่ยคือมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกเสียดายพื้นที่ทั้งหมดนี่ก็จะโดนสัมปทานทั้งหมดที่จริงสัมปทานเขาก็บอกว่าไม่เอาหมดก็จริงแต่มันไม้มันลบมันก็ทับอีกหลายๆต้นเนาะแล้วก็หลังจากสัมปทานเลิกไปนี่ก็ไฟป่าเพราะว่าปลายไม้นี่เป็นไม้แห้งเนาะเราก็ต้องไปคุยไปเลยก็ต้องใช้ในรูปคณะกรรมการขอร้องอะไรต่างพ่อบอกพยายามจำสุภาษิตสงครามมันจบที่การเจรจาใช้ความรุนแรงไม่น่าจะญาติยืนเลยคำว่าต่อสู้พ่อจะไม่ใช้เลยใช้แบบคำว่าทำความเข้าใจพอเข้าใจเราก็เริ่มเบาบางลงแต่ป่าก็ฟื้นขึ้นมาพอเห็นคนรุ่นหลังช่วยเราก็อีกด้านหนึ่งคนรุ่นใหม่เนาะเขาก็มี GPS มีโดรนมีอะไรบินเนาะการจัดการเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะด้วยการไม่มีกฎที่ชัดเจนในหมู่บ้านตัวเองด้วยแต่ว่าพอมันมีกฎที่เราสร้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นแนวเขตที่ชัดเจนเนี่ยเราสามารถเหมือนกับบอกได้เต็มปากว่ามันเป็นเขตที่เราดูแลอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามีสิทธิ์เนาะที่จะพูดแล้วก็มีสิทธิ์ที่ไปคุยกับคนที่จะเข้ามาบุกรุกได้ว่ามันเป็นส่วนที่เราดูแลอทีกับตอทีอกกับตอกเราได้รับประโยชน์จากสิ่งไหนเราต้องดูแลสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดเพื่อความยั่งยืนระบบจัดการไฟป่าที่นี่เป็นป่าดิบเขาซึ่งไม่จำเป็นไฟไม่เข้าเลยมันก็สามารถจัดการตัวเองได้เราก็เลยทำเป็นแนวกันไฟไม่ให้ไฟเข้าสาเหตุหลักๆคือล่าสัตว์จากชุมชนข้างนอก
เราก็เฝ้าระวังให้มากที่สุด หาภูมิปัญญาในการจัดการของแต่ละที่จัดการกันยังไง แล้วก็มันขาดอุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถช่วยได้ เยาวชนห้วยหินลาดในและกลุ่มเชฟจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่จัดงานป่าเขาลมหายใจเราเพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำแนวกันไฟและดูแลป่าในหลายจังหวัด จะมีพวกเครื่องทุ่นแรงเช่นโบเวอร์ที่เป่าใบไม้ช่วยได้เยอะมาก แล้วก็มีโดรนจากพี่ๆที่อยากสนับสนุนให้เรามีศักยภาพในการรู้เข้าถึงไฟเกิดที่ไหนเขาก็เลยซื้อโดรนมาให้ วิธีการจัดการไฟป่าในรุ่นเราเนี่ยใช้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าไปนอนในป่า เพื่อที่จะสื่อสารกันง่ายขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาขนอุปกรณ์ไปดับไฟป่าหรือน้ำอะไรพวกนี้ก็จะใช้พวกนี้มากขึ้น เมื่อก่อนต้องเดินเท้าแล้วก็แบกน้ำไปก็ต้องใช้เวลานานบางทีเนี่ยพอเราไปแล้วไฟก็ไหม้เยอะขึ้นแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็เราใช้รถด้วยเนี่ยก็สามารถทันเวลาแล้วก็ป่าก็ไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เยอะค่ะ ทำแนวกันไฟ2 ชั้นด้านนอกสุดบริเวณแนวเขตติดหมู่บ้านอื่นและถัดมาอีกชั้นหนึ่งเป็นแนวกันไฟก่อนถึงไร่หมุนเวียน ครอบครัวหนึ่งน่าจะมีอยู่7 แปลงคืออย่างปีนี้ทำตรงนี้แล้วอีกปีนึงก็จะหมุนไปพอครบ7 ปีก็จะหมุนกลับมาที่นี่ปีแรกเนี่ยมันจะเริ่มเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าพวกเก้งพวกหมูป่าพวกนี้คนค่อนข้างจะเข้าไปยากมันจะเป็นที่คลอดลูกสำหรับพวกนั้นไร่นี้ก็จะทำมาหลายครั้งแล้วโดยที่เราไม่ได้เปิดพื้นที่ใหม่ก็คือป่าก็อยู่เท่าเดิมพอเราหมุนกลับมาตรงนี้อีกที่หนึ่งก็เป็นป่าเหมือนเดิม คือแกตาโอมูไร่หมุนเวียนคือชีวิตไม่ใช่ว่ามีเฉพาะข้าวอย่างเดียวจะมีพืชพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมของคนปากยอเองทั้งหมดก็ประมาณ 60-70 ชนิดในไร่นะคะอันนี้ชื่อชิโพเดเนาะคือมันจะฝังเม็ดมะไม้อยู่ในตัวนั้นเนี่ยต่อให้นานแค่ไหนเป็น40 ปีมันก็จะออกมานี่เป็นหอวอนะเป็นเครื่องปรุงของคนปากยอเนาะจะมีกลิ่นตะไคร้แมงลักแล้วก็มีเหมือนกลิ่นแบบกะเพราอะไรพวกนี้มันจะอยู่รวมในตัวนี้ก็คือใช้ได้หลายๆอย่างคือตั้งแต่ยำไปถึงแกงเนี่ยอันนี้คืองาดำนะคะเขาจะไปทำข้าวปุ้งเนาะข้าวเหนียวแล้วก็ตำใส่งาดำนี้อันนี้คือกินได้เลยค่ะมันค่ะอร่อยแต่ละคนเนี่ยจะมีย่ามบางคนก็จะมีกระบุงคือเราเกี่ยวไปด้วยถ้าเราเจอพริกแล้วก็เก็บเจอมะเขือก็เก็บไปด้วยอย่างเงี้ยคนที่มาเกี่ยวข้าวก็เก็บได้หมดเลยค่ะไร่นี้เกี่ยวเสร็จปุ๊บก็จะไปอีกไร่หนึ่งเนี่ยก็จะลงแขกกันจะช่วยกันเนี่ย คนปากากยอให้ความสำคัญกับพื้นที่ทำกินมากกว่าที่อยู่อาศัย สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เรามีข้าวไว้ในยุ้งข้าวก็คือวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่มีตังค์ข้าวบาทเนี่ยคือเราก็อุ่นใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะเลอชีผู้กาพอเนกาพอคำว่าคนที่อยู่บนดอยทำไร่ป่ากับการทำไร่เลื่อนลอยจริงๆเราไม่ได้ทำไร่เลื่อนลอยทำเป็นไร่หมุนเวียนคือไม่ได้เปิดพื้นที่ใหม่เราอยากอธิบายเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากให้เขามาเห็นภาพที่เราอยู่ที่นี่เราใช้ประโยชน์จากป่าแล้วก็เราดูแลด้วยเหมือนกับเราดูแลป่าป่าก็ดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากที่หนูเคยเห็นน่ะไร่หมุนเวียนจะกว้างกว่านี้ชาวบ้านก็เริ่มทำกันน้อยลงเพราะว่ามีรายได้จากส่วนอื่นด้วยแล้วก็แต่ว่าบางคนเนี่ยการที่ทำไร่ไม่ใช่แค่ปลูกข้าวอย่างเดียวก็คือจะมีพวกพืชผักพวกนี้ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็อยากทำอยู่
หนูคิดว่าแน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็ยังมีความเป็นวิถีชีวิตของเราเพื่อที่ป่าเองก็จะมีให้ลูกหลานได้สืบทอดอย่างเมล็ดพันธุ์ไร่หมุนเวียนเองเนี่ยก็จะมีต่อไปอย่างที่รุ่นหนูเนี่ยได้รับจากรุ่นพ่อ คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน และตัวแทนของแต่ละครอบครัว นัดประชุมกันทุกวันที่ 10 ของเดือน การพูดคุยปรึกษาแบบนี้เป็นแนวทางการบริหารจัดการชุมชนบ้านห้วยหินลาดในกันมาตั้งแต่อดีต หลายครั้งเป็นวาระพิจารณาร่วมกัน เพื่อตัดสินใจตอบรับ หรือปฏิเสธโครงการต่างๆ เขาบอกว่าหมู่บ้านละล้านรุ่นพ่อเคยปฏิเสธคนเราถ้ามีหนี้ไม่สบายใจเนาะเวลาไปประชุมเขาจะถามถึงหนี้หรือเปล่าอะไรแต่เขาไม่กล้ามาไปรับจ้างมาได้วันละ200อะไรกว่า250อะไรนี้เขาไม่มีเงินอะไรต่างๆเขาก็เป็นห่วงเราก็บอกว่าป้องกันสิ่งเหล่านี้ ที่หมู่บ้านเนี่ยจะรับคนที่เข้ามาเป็นคณะศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็ไม่รับนักท่องเที่ยวโดยตรงเราใช้คำว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องดูแลกันเยอะเนาะคือมันไม่เป็นวิถีชีวิตของเราอย่างเงี้ยครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะเราไม่พร้อมที่จะรับไฟฟ้าเลยว่าทั้งด้านเรื่องอาชีพเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องการดูแลป่าความเข้าใจมีไม่มากกันในตอนนี้เรารู้สึกว่าทั้งคนในหมู่บ้านทั้งเยาวชนเขาก็พร้อมกับเรื่องนี้แล้วเราก็ควรมีได้แล้วอย่างนี้ค่ะความจำเป็นก็ต้องเรื่องการสื่อสารแล้วก็ด้านการเรียนแล้วก็การพัฒนาอาชีพเนี่ยค่ะ เด็กๆบ้านห้วยหินลาดในเรียนจบชั้นป .6 แล้วต้องเข้าไปเรียนต่อระดับมัธยมในพื้นที่อื่นมักจะได้กลับบ้านเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หลังจากจบม .6 เยาวชนหลายคนตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตที่ตอบรับสอดคล้องกับวิถีของตนเองหนูเรียนจบชั้นม .6 ค่ะแล้วก็การที่ตัดสินใจกลับมาอยู่ในชุมชนเนี่ยเพราะว่าหนูไม่ชอบเรียนในระบบแล้วอย่างเงี้ยค่ะดรอปมาปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพอได้กลับมาอยู่บ้านทบทวนตัวเองตลอดเลยค่ะเราไม่อยากให้ช่วงที่เราอายุ 40-50 เรายังต้องมานั่งทำงานนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็ไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับตอนเย็นหมายความว่าถ้าเราอยู่ในเมืองชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเราก็เลยเลือกที่จะกลับหมู่บ้านเพราะว่าการกลับหมู่บ้านมันไม่ได้มีแค่งานในไร่หมุนเวียนที่คนมองว่ามันเป็นงานหนักๆอย่างนี้ค่ะมันมีหลายอย่างให้เราเรียนรู้ด้วยอันดับแรกก็เรื่องอาชีพรายได้ต้องพัฒนาเป็นอันดับแรกเราจึงจะไปในด้านต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะมีชาน้ำผึ้งแล้วก็มีอะไรต่างๆที่เราสามารถกลับมาพัฒนาหมู่บ้านได้เยอะมากเลยค่ะก็จะมีผึ้งหลวงเนาะที่อยู่ในรางต้นไม้ใหญ่ผึ้งโพรงที่ทำโพรงแล้วก็ไปวางแล้วก็มีผึ้งชนรงค์อันนี้จะมีน้อยค่ะน้ำผึ้งที่นี่จะแบ่งเป็น2 ส่วนแรกส่วนของหมู่บ้านเวลาเราขายได้ก็คือจะหักเข้ากองทุนของในหมู่บ้านในส่วนนี้เราใช้ในการจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้การทำแนวกันไฟส่วนที่2ก็คือของเยาวชนค่ะเราจะใช้ในการจัดไข้ให้กับเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วงบจากทางอบต.ก็มีแต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยที่เราคุยกันในชุมชนว่าเราควรจะพึ่งพาตัวเองก่อนว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยทำไมถึงต้องกลับมาดูแลป่าก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้มาจากป่าเนาะตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีป่าเนี่ยก็ไม่มีน้ำผึ้งเกิดขึ้นคือเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็หักเหมือนกับกลับไปดูแลป่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นชาที่เก่าแก่ของที่หมู่บ้านหินลาดในค่ะบริเวณนี้เป็นสวนเรียกว่าสวนวรรณเกษตรหรือว่าสวนชาด้วยคือมันไม่ได้มีแค่ชาค่ะว่ามีส้มโอมีพลับมีมะนาวมีพืชผัก
ต่างๆที่สามารถกินได้อย่างเงี้ยค่ะอยู่ในนี้ด้วยไม่ได้ปลูกไว้เป็นแค่ของเราเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดก็เป็นของทั้งหมู่บ้านของทุกคนอย่างเงี้ยค่ะใช้ร่วมกันได้ช่วยกันดูแลด้วยกันค่ะ คำว่าชาอาสัมเนี่ยตอนนั้นเขาเรียกอาสัมมิก้าเป็นเพราะว่าชาวตะวันตกเนี่ยเขาเข้าไปที่รัฐอาสัมแล้วเขาก็เลยเป็นคนตั้งชื่อแล้วเขามาเจอที่ห้วยหินลาดในนี่เขาจะเรียกห้วยหินลาดในมิก้าก็ได้นะ คุณชูเกียรติเวสารัชพงศ์ศิลปินผู้เชี่ยวชาญเรื่องชา แรกเริ่มเข้ามาศึกษาเรียนรู้ชาในป่าและการจัดการสิ่งแวดล้อม เมื่อได้รู้จักและได้เห็นศักยภาพของเยาวชน ก็ยินดีถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาคุณภาพ และเพิ่มมูลค่าของชาป่า บ้านห้วยหินลาดใน ตอนแรกเนี่ยแกจะสอนเล็กกับหนิงแล้วก็เหมือนเล็กกับหนิงเนี่ยจะเข้าไปอยู่กับแกที่เชียงรายด้วยรู้สึกทึ่งค่ะเพราะว่าเราไปที่นั่นคือได้เทสชาแบบ10-20 ตัวใน1วันคือเราก็เรียนรู้วิธีการโปรเซสชาแต่ละอย่างเพื่อให้มาปรับใช้ในหมู่บ้านเราว่าเราสามารถทำโปรเซสไหนได้บ้าง จริงๆแล้วก่อนหน้า6ปีเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนเรียนรู้กับเขามากกว่าแล้วก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกด้วยครับว่าต้องการใช้ชาที่มาจากชุมชนที่ดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเพราะเป็นต้นแบบในการจัดการอยู่แล้วส่วนถ้าเป็นเรื่องของรสชาตินะครับก็มีความเข้มข้นมีกลิ่นที่หอมกลิ่นสะอาดปกติแล้วที่นี่ก็จะเอาชาเนี่ยส่งไปให้กับที่หลายๆเจ้าไม่ใช่แค่ผมเราก็จะโฟกัสเกรด1 ยอด 2 ใบเอิร์ธตี้ก็คือกลิ่นพวกดินกรีนมารีนเนี่ยจะมากับพวกกลุ่มชาเขียวเรื่องพวกนี้มันช่วยทำให้เราอธิบายลูกค้าได้ที่ได้เรียนรู้ครั้งนี้นะคะหนูก็ว้าวรู้เรื่องหนึ่งค่ะที่เราสามารถทำชาได้ออกมาได้หลายกลิ่นและหลายรสชาติมากๆค่ะไม่น่าเชื่อว่าสามารถเป็นกลิ่นวัวกลิ่นปูพวกนี้ค่ะได้เคล็ดลับของช่างชาการปรับตัวทุกอุณหภูมิของใบชาเราแค่หาจังหวะในการปรับตัวของเขาตอนที่เราผึ่งเราผึ่งได้กลิ่นอะไรอุ้ยกลิ่นเป็นเขียวมากสักพักหนึ่งกลิ่นเป็นผลไม้ก่อนกลิ่นเป็นผลไม้นี่กลิ่นเหมือนดอกไม้ก่อนให้เรารู้ว่าอ๋อเราต้องจดแล้วเราต้องสังเกตถ้าเราไม่มีเครื่องอบเราไม่มีเครื่องแบบนวดทำชาดำเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปฝืนก็ได้เพราะชาขาวทำให้ดีมันก็ต้องใช้สิ่งแวดล้อมดีๆวันนี้เอาชากึ่งหมักชาเขียวแล้วก็เอาชาดำมาให้อาจารย์ได้ชิมอาจารย์ก็ให้ปรับในเรื่องของการเพิ่มรสชาติความหวานค่ะความหวานก็อาจจะเกี่ยวกับสภาพอากาศการผึ่งการหมักแล้วก็การเก็บชาด้วยค่ะสนุกสนานเหมือนเพื่อนมากกว่ามันก็คือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันการบ้าน ให้ไปทำเรื่องของการคั่วชาเอาชาเขียวไปคั่วกับไฟอ่อนๆค่ะให้ได้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือชาขาวค่ะสภาพอากาศแล้วก็พื้นที่ของบ้านห้วยหินลาดในก็คือเหมาะกับการทำชาขาวด้วยค่ะแต่เราก็หวังว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยวิธีการจัดการของเขาเนี่ยได้รายได้จากสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็วนกลับเข้าไปบริหารจัดการแต่คนซื้ออย่างเราเนี่ยตัวของเราเองเราก็ต้องเข้าใจในพื้นที่ด้วยเราจะไปเอาแบบให้มันมากมายเกินไปเราก็ทำเท่าที่การบริหารจัดการของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสมดุลที่สุดก่อนที่จะสร้างแบรนด์เราก็ต้องเข้าใจวัตถุดิบสิ่งที่เราจะทำก่อนเอาทำให้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนมีมากขึ้นแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่มันมีประโยชน์มากขึ้น
ของเราเนี่ยคือเป็นออร์แกนิก 100% แล้วก็เป็นการทำแบรนด์ที่ควบคู่กับวิถีชีวิตของตัวเอง อย่างเช่นการนึ่งทาการทำน้ำผึ้งอะไรพวกนี้มันอยู่ในวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วค่ะปลากระยอชูเวลเลอร์โพลีต้องมีการสืบทอดถึงจะไปต่อได้บ้านห้วยหินลาดในเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลายมิติ มีกลุ่มเยาวชนเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในงานวิจัยที่หลากหลายที่หนูทำด้วยก็จะเป็นของที่มช.ศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์ก็จะเป็นในเรื่องของไร่หมุนเวียนที่เราทำเนี่ยค่ะเหมือนกับเป็นความมั่นคงทางอาหารเนี่ยพวกเมล็ดพันธุ์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้ซึมซับแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเวลาเด็กเขาได้เขียนเขาก็จะจดจำว่าอันไหนเป็นสมุนไพรอะไรแล้วก็มันมีความสำคัญอะไรจริงๆที่ชุมชนอยู่ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยู่กันเป็นแบบเครือข่ายแล้วก็มีชุมชนรอบๆที่เป็นเครือข่ายที่ทำด้วยกันด้วยเนาะจากองค์กรต่างๆจากที่อื่นหลายๆที่คือหนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐหรือว่าป่าไม้อะไรต่างๆสามารถที่เราจะอยู่ร่วมกันได้คนรุ่นใหม่ห้วยหินลาดในเติบโตในชุมชนเข้มแข็งสืบทอดองค์ความรู้ความคิดวิถีชีวิตและจิตวิญญาณคนปกาเกยอในขณะเดียวกันก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ใช้ชีวิตให้สมดุลกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลารุ่นหนูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขายของออนไลน์เนาะก็จะเป็นเรื่องของน้ำผึ้งเสื้อผ้าทอหรือว่าชาอะไรพวกนี้แล้วก็จะใช้ช่องทางการออนไลน์พวกนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยุคที่แบบต้องใช้แล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถเรียนรู้แล้วก็แบบสามารถใช้มันได้ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องใส่ใจมันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างสิ่งรอบข้างเนี้ยค่ะการใช้ชีวิตแล้วก็วิถีชีวิตของเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำร้ายสิ่งอื่นนะคะก็คือแบบใช้ชีวิตแบบพอดีมากเลยค่ะทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกรู้สึกว่าคนรุ่นเก่าทำไว้ได้ดีมากเราต้องลองคิดวิธีการรักษาวิธีการสืบต่อให้ได้ดีกว่านี้ปากยอก็คือคนที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมมีเครื่องแต่งกายมีตัวหนังสือเป็นของตัวเองแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ควบคู่อีกอย่างหนึ่งคือไร่หมุนเวียนเราสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ป่าดูแลเราดูแลป่าส่วนรุ่นเราก็เป็นรุ่นที่ค่อยเก็บเอาข้อมูลนี้ให้เด็กรุ่นใหม่ศึกษาต่อแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ทำความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะบ่ว่ามีพลอทอเลือเลว่ามีบ่พลอทอเลือเลบ่ว่ามีพลอทอเลือเลว่ามีบ่พลอทอเลือเลบ่บลาบ่บลาปลาเดปลาบลาบ่เดบ่บลาปลาเดปลาบลาบ่เดเกลีเมเฮทอซึเซเปรคีราเตโลปุเชเกลีเมเฮทอซึเซเปรคีราเตโลปุเชโนเดจอ